สวัสดีครับผมมันพินกับช anel ฟิลไทยใน YouTube ครับก็ตรงนี้ถึงนี่แหละครับน้ำตกไซโยกน้อยเดี๋ยวไปชมกันครับมีป้ายบอกห้ามปูเสื่อตลอดหน้าแนวหน้าน้ำตกด้วยนะฮะน้ำตกไซโยกน้อยหรือเรียกชื่อเดิมเรียกน้ำตกเขาพังนะฮะก็ด้านนู้นจะมีสถานีรถไฟน้ำตกไซโยกน้อยนะตรงนี้ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าตรงนี้แถวแนวนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นแนวทางรถไฟเดิมนะที่ญี่ปุ่นเขาตัดผ่านทางนี้มาในสมัยสงครามโลกที่2นะครับต้นตำนานของทางรถไฟสายมรณะนะฮะวันนี้เป็นวันเสาร์ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะหน่อยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดี๋ยวนี้มีรัสเซียมาเยอะนะครับมีป้ายด้วยนะครับอย่างเป็นกรน้ำตกนี้หรือมีชื่อไซโยกน้อยงามหยดย้อยไหลเย็นเห็นมัจฉาอีกโกสุมพุ่มพึกภูมิราสกุณาพร่ำเพียกเรียกหากันอีกชื่อดึงพึงเรียกว่าเขาพังน้ำประดังพัดล่มจมฉดังหรือลมพัดโขดนั้นจนบรรลัยหรือเทพไทยกริ้วโกรธพิโรธคันแม้จะพังยังเห็นเป็นประโยชน์ไม่มีโทษมีแต่คุณการุณเหลือได้พักผ่อนหย่อนใจได้จุนเจือแสนสุขเหลือเมื่อได้ชมสมใจปองพึกวนาป่าจะงามเพราะธรรมชาติย่ามผุดผาดสายทานน่านน้ำไหลเสียงซัดเซาะระทึกกึกก้องภัยรักษาไว้เพื่อลูกหลานสำพรานไม่มีชื่อผู้แต่งนะครับสนับสนุนโดยลงเลื่อยจัดตั้งแตกเสงอำเภอไซโยกนะครับมาดูน้ำตกกันเล่นน้ำน่าจะสนุกนะครับอยู่ด้านโน้นก็คงสงสัยเดิมอาจจะเป็นแนวน้ำตกแล้วมันก็พังลงมาก็เป็นเขาพังนะเลยเรียกนี่ครับน้ำตกไซโยกนะฮะไซโยกน้อยครับจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ต้องเที่ยวเยอะครับผมแล้วพบกันใหม่กับ Channel ฟิลไทยใน YouTube ครับ